สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เรามากันตามถนนสาย3013บ้านท่าหัวนะครับมาตามถนนก็จะดูในแผนที่ได้นะครับก็จะผ่านกาดท่ารั้วนะครับมาได้สักหน่อยก็จะมีทางแยกเข้าซ้ายมือครับไปครับไปกับโกตีโวโกเหมือนเดิมครับลุงตีมาโวเหมือนเดิมเนาะครับบอกกองว่าเฮาเลี้ยวมาจากถนนสาย3013ผ่านกาดท่าหัวมานี่นะครับก็มีทางแยกเลี้ยวซ้ายนะครับเฮาก็เข้ามาตามทางเรื่อยๆครับก็จะมาเจอกับมันหัววัดนะครับวันนี้เฮามาวัดดอนชัยก็ว่าวัดท่ารั้วแต่เดิมนะครับป้ายชื่อวัดเพิ่นก็ตกแต่งลวดลายปูนปั้นแบบล้านนาจัดงามครับมีหูปหงส์หูปนกยุงอย่างตัวนะครับประตูทางเข้าวัดก็มีหูปปั้นสิงโตนั่งอยู่บนหัวเสาทั้งสองข้างเหมือนกับอันหีดหอยเนาะครับสิงโตกู้นี้ก็งามเหมือนกันนะครับผ่านประตูเข้ามาทางซ้ายมือนี่จะหันมีอันหูปปั้นพญานาค3เสียนเนาะตัวสีเขียวเลยครับคอยต้อนรับเราอยู่นะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือนี่ครับเปิ้นก็อ้าปากบอกว่ายินดีต้อนรับอีกครับเนาะผ่านพญานาคมาสักน้อยครับผ่านพญานาคมาสักน้อยก็จะหันว่ามีหูปปั้นเป็นพระพุทธรูปนะครับปั้นนั่งเรียงกัน3องค์ครับชื่อว่าพระพุทธไตรรัตน์มหามงคลนี่กันนะครับจากศาลพระพุทธไตรรัตน์มหามงคลนี่กอยไปทางใต้ก็จะมีอันปราสาทนะครับศาลาทรงปราสาทจากนั้นมาทางทิศตะวันตกนี่ก็จะมีศาลาเทพทันใจนะครับเพราะว่านัดโบยีอย่างนี้ครับเป็นของอันพม่านะครับเพราะว่าเทพจี้นิ้วอย่างนี้คนจะเอาหัวไปจี้นิ้วเปิดนี่นะครับผ่านจากตรงนั้นมาเขาก็จะหันหูปปั้นยักษ์ท้าวเวสสุวรรณนะครับยืนถือกระบององค์ซ้ายนี่จะเป็นสีแดงครับหน้าตาก็ขึงขังหน่อยนะครับตั้งหลังพุ่นก็จะหันว่ามีศาลาแล้วก็มีอันราหูอมจันทร์นะครับบริเวณหน้าบันเพื่อนนะครับเป็นนั้นหูปสลักเนาะเป็นหูปราหูอมจันทร์ส่วนทางขวามือพุ่นเขาก็จะหันว่ามีหูปปั้นยักษ์ท้าวเวสสุวรรณสีเขียวๆอยู่แหมองค์นึงนะครับก็ว่าจะห้องวัดโตนเนี่ยยักษ์นี่เพื่อจังห้องกันเป็นโตนเนาะครับองค์นี้ก่อนหน้าตาก็จะอันบ่ค่อยสวกได้นะครับอย่างองค์สีเขียวนี่เอาเรื่องสีแดงนี่เอาเรื่องอยู่นะครับถัดมาตั้งขวาของท้าวเวสสุวรรณองค์สีเขียวนี่ครับจะหันว่ามีอนุสาวรีย์ของรัชกาลที่5นะครับแล้วก็อันของพระราชชายาเจ้าดารารัศมีนะครับก็อยู่คู่กันครับตรงฐานหน้าที่ตั้งของอันรัชกาลที่5นี่ก็จะมีกาแผ่นดินเนาะส่วนหูปปั้นที่เปิ้นยืนอยู่นี่นะครับเป็นท่ายืนเอามือเปิ้นก็กำคาถามีหูปคุดนะครับอยู่เนาะแล้วก็ใส่ชุดเต็มยศเลยครับสีแดงจะหันอันหูปปั้นลักษณะอย่างนี้หลายที่ครับลักษณะคล้ายๆกันส่วนตั้งขวาใกล้ๆกันนี่ก็จะเป็นหูปปั้นของอันพระราชชายาเจ้าดารารัศมีนะครับก็ใส่เสื้อแบบยุโรปนุ่งผ้าลายตุลยานี่ปกติเป็นของอันพม่านะครับเป็นลายคลื่นน้ำอย่างนี้นะครับแล้วก็เปิ้นก็นั่งบนเก้าอี้ทรงแย่งนะครับทรงแย่งจางดูงดงามนะครับ
เจ้าแม่ดาราเนาะครับก็เป็นเจ้าที่คนเมืองเฮานี่ก็นับถือเนาะครับเนาะก้อยไปตั้งเหนือนี่นะครับเฮาจะหันวิหารอยู่2หลังครับก้อยผ่านป้ายวัดดอนชัยเปิ้นไปนี่นะครับก็จะหันนั้นวิหารอยู่2หลังนะครับใกล้ๆวิหารนี่ก็จะมีซุ้มไว้ทำพิธีอย่างได้นะครับหน้าวิหารหลังแรกนี่นะครับเป็นวิหารเก่านะครับทางด้านหน้าวิหารเปิ้นก็จะมีรูปปั้นพระศรีวลีเนาะเฮาหันว่าเป็นพระศรีวลีมีอันสัปโทนอยู่ตรงโบนจัดงามครับแต่ว่าที่นี่เห็นเพื่อนห้องกันว่าเป็นพระฉิมพลีนะไม่ได้ว่าเป็นพระศรีวลีนะครับดูจากป้ายที่บนมีตั้งลุ่มนะครับเพื่อนก็จะเขียนว่าเป็นพระฉิมพลีเนาะอันนี้ก็ผมก็บ่ฮู้เหมือนกันว่าอันใดที่จะถูกต้องนะครับก็ว่ามันถูกเหมือนกันหมดจะห้องจะได้ก็ได้เนาะครับเนาะจะฉิมพลีหรือจะว่าศรีวลีอะไรอย่างนี้บางทีมันก็เพี้ยนกันไปเนาะครับวิหารหลังเก่านี่ก็เป็นวิหารทรงล้านนานะครับขนาดก็บ่ใหญ่นักนะครับหลังคาซ้อนชั้นหน้าบ้านแนบข้างอย่างของเปิ้นนี่ตกแต่งด้วยลวดลายปูนปั้นนะครับเป็นลายปูนปั้นแล้วก็ตั้งหลังก็ติดกระจกสีเขียวครับตั้งหน้าวิหารก็จะมีรูปปั้นพญานาคราวบันไดนะครับเหมือนอันปกติทั่วไปครับแต่ว่าอันนี้เปิดโคตรตัวอยู่นะถึง2ข้างแล้วก็บริเวณส่วนหัวก็มีตัวมอมหรือมะกรคล้ายนาคได้ก็อยู่นะครับก็ทำด้วยปูนปั้นนะครับส่วนหัวของเปิ้นนี่นะครับส่วนลำตัวนี่ก็จะทำจากอันกระเบื้องเคลือบนะครับรูปร่างหน้าตาของอันพญานาคกู้นี้นะครับมีรายละเอียดที่แตกต่างจากที่อื่นเนาะเสียดายที่มันชำรุดไปพ่องนะครับเนี่ยถ้าไปดูละเอียดใกล้ๆจะเห็นว่ามีลวดลายอย่างที่เปิ้นทำแตกต่างนะครับมีรายละเอียดน่าสนใจทีเดียวก็นับเป็นพญานาคกู้งามกู้นึ่งนะครับหน้าบานของเปิ้นนี้ก็ตกแต่งด้วยลายปูนปั้นนะครับทับด้วยกระจกสีทองนะครับพื้นหลังเป็นกระจกเงาเนี่ยสีเขียวนะครับบริเวณกลางหน้าบานนี้ก็มีรูปปั้นช้างเอราวัณแล้วเปิ้นก็จารึกพศไว้นะครับว่าทำเมื่อปีพศ2524อีกครับโอ้ก็หลายปีนักแกแล้วนะครับเกิ่งชีวิตมนุษย์ละครับผนังแล้วก็เพดานตั้งในนี่ก็ตกแต่งด้วยลวดลายแต้มทองเป็นลายก้านโคดอ้วนๆหน่อยนะครับแล้วก็ลายกระจังบนพื้นสีแดงนะครับส่วนกลางเพดานนี่ก็มีลายพระอาทิตย์น่าจะเป็นพระอาทิตย์ส่วนบริเวณหลังผนังนะครับก็ตกแต่งด้วยภาพเขียนสีเรื่องราวพุทธประวัติทางซ้ายก็เป็นตอนเสด็จลงจากดาวดึงนะครับก็จะหันว่าเปิดลงขั้นใด3แบบลงมานับแต่เปิดลงตะกลางนะครับมากอยที่ประตูด้านข้างก็ทำจากไม้เนาะเขียนลายก้านโคดนะครับแล้วก็มีลายกินนารีสีทองบนพื้นสีแดงแต่ว่าลวดลายนี่ก็เลือนไปจัดนักนะครับระหว่างประตูข้างกับประตูกลางนี่ก็มีรูปวาดนะครับเป็นรูปวาดเนาะของท้าวเวสสุวรรณยืนถือกระบองเฝ้าอยู่นะครับก็เป็นศิลปะในยุคหนึ่งครับบ้านประตูลักนี่ก็เป็นไม้เหมือนกับตั้งข้างนะครับแล้วก็ประดับด้วยภาพเขียนเป็นรูปเทวดายืนพนมมืออยู่2ข้างบานหน้าต่างนะบานประตูนะครับจะเห็นว่าข้างๆลายเพื่อจะเป็นลายก้านโคดซึ่งมันดูอวบอ้วนนะครับลายก้านโคดของเปิ้นนี่นะผนังตั้งขวานี่ก็เป็นภาพวาดเรื่องราวตอนที่เปิ้นไปโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์นะครับจันดาวดึงบุญนะครับเนาะเปิ้นก็เล่ากันมาจะอั้นครับประตูตั้งขวานี่ก็เหมือนกับตั้งซ้ายเลยนะครับลวดลายอะไรอย่างก็เหมือนกันก็บางอันก็จะหันว่าลวดลายยังชัดอยู่พ่องนะครับฝีมือการเขียนก็เป็นในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งนะครับซึ่งน่าจะเก็บไว้ศึกษานะว่ายุคสมัยหนึ่งคนก็ทำลวดลายกันประมาณอย่างอี้นะครับไม่ใช่บอกงามนะครับมันงามแบบหนึ่ง
ตั้งข้างก็จะเป็นอันรูปท้าวเวสสุวรรณครับ หน้าตาก็แปลกๆดีนะครับเขาเข้ามาตั้งในวิหารหลังเก่านี่จะหันว่าผนังตั้งในนี่ส่วนตั้งบนนะครับเปิ้นตกแต่งด้วยภาพวาดเนาะเป็นภาพวาดในยุคหนึ่งนะครับจะนิยมที่จะวาดกันแบบนี้เนาะครับซึ่งมันจะมีเป็นห้องแบบเหมือนจริงมีความละไม้คล้ายกับรูปแบบของครูเหมเวชกรนะครับแต่ดูเหมือนจะว่าคลี่คลายลงมาตามความนิยมในยุคปี2425อย่างนี้นะครับก็จะเห็นว่ามีการวาดลักษณะอย่างอีไว้นักครับจะคลี่คลายจากของครูเหมเนาะครับตั้งหลังพระประธานวาดเป็นรูปต้นโพใหญ่เลยนะครับมีทางเดินมีแม่น้ำมีสัตว์ต่างๆมีกวางมีรวงผึ้งครับเปิ้นก็เขียนไว้ได้ละเอียดละออนะครับผึ้งนี่ก็มีการมาตอมบินตอมมันหังมันนะครับเนาะก็ดูแล้วม่วนครับเอามาดูพระประธานเปิ้นอันปิดทองจัดงามส่วนตั้งด้านข้างนี่ก็จะมีพระพุทธรูปปูนปั้นเป็นฝีมือช่างกันนะครับเนาะช่างพื้นบ้านครับอันนี้ก็ทาสีขาวไว้บ่ได้ลงสีทองเนาะถ้าสังเกตดูจะเห็นบริเวณแก่นตาหรือพระเนตรของพระนี่นะครับพระปูนปั้นนี่นะจะถูกฝังไว้ด้วยแก้วสีนะครับดวงตาก็จะทำให้มีความแวววาวว่าอันนะครับดูมีชีวิตชีวาเรื่องก็เป็นสีต่างๆอย่างองค์นี้ก็สีเขียวนะครับที่น่าสังเกตแถมอย่างเกาะบริเวณปลายนิ้วของพระพุทธรูปปางชนะบาลของพื้นถิ่นนี้นะครับนิยมทำปลายนิ้วถึง4เนี่ยจะลดกับพื้นดินเนาะถ้าเป็นยุคใหม่นี่เพิ่นจะใช้นิ้วเดียวนะครับแตะพื้นดินไว้แต่อันโบราณนี่เพิ่นใช้4นิ้วเลยนะครับเป็นการอ้างถึงพระแม่ธรณีว่าอันภาพวาดทางด้านซ้ายมือเป็นพุทธประวัติต่อนางสุชาดาถวายเข้ามัทุปายาตเนาะก็น่าจะเป็นการถวายให้กับอันเจ้าชายสิทธัตถะนะครับเป็นผู้บำเพ็ญเนาะตั้งหลังวิหารจะหันว่ามีส่วนที่เป็นตั้งขึ้นลงเป็นห้องสำหรับตู้เจ้าเปิ้นมาตกแต่งอย่างก่อนที่เปิ้นจะออกมาตีวิหารนะครับตู้เจ้าก็จะได้คล้องผ้าให้เรียบร้อยก่อนนี่นะครับส่วนด้านขวาของพระประธานนี่ก็มีพระพุทธรูปปูนปั้นฝีมือช่างพื้นบ้านเหมือนกันนะครับแล้วก็จะดูเห็นว่ารูปร่างลักษณะนี่ก็จะดูแตกต่างกันเล็กน้อยกับทางด้านปูนนะครับทางลายปูนเนาะก็จะเห็นว่าหน้าตาบ่เหมือนกันนะครับภายในวิหารนี่ก็กว้างขวางบ่มีเสารับโครงหลังคาเหมือนของโบราณนะครับก็เป็นของสมัยหนึ่งยุคหนึ่งนะครับรูปวาดตั้งที่ใต้นี่จะเป็นเรื่องราวของเจ้าชายสิทธัตถะในช่วงวัยเยาว์นะครับเริ่มตั้งแต่ก่อนพระประสูตินะวนไปตามช่องต่างๆทางขวามือนะครับตั้งแต่เป็นเทวดาแล้วก็ลงมาสู่พระคันอะไรอย่างนี้นะครับไล่ไปทางขวามือนะครับไปกันจนจบเรื่องจบราวนะเขาดูบนไปได้นะครับตามด้านข้างวิหารนี่ก็จะเพลิดเพลินไปเหมือนเขาดูหนังสือการ์ตูน ที่เปิดเขียนเรื่องราวไว้นะครับดูไอ้ยังหมอกม่วนแล้วเขาก็เตียวออกจากวิหารหลังเก่าไปทางวันตกนะครับจะหันว่าช่องหน้าต่างของวิหารหลังเก่าเนี่ยเปิดทำเป็นซุ้มพญานาคนะครับนิยมทำกันสมัยนั้นสมัย2ปี2425นะครับทำเป็นซุ้มพญานาคและตั้งลุ่มก็จะเป็นฐานขาสิงนะครับเป็นฐานตั้งเหมือนฐานตั้งและขาสิงเนาะลักษณะแต่อีเพราะว่าขาสิงนะครับเหมือนโต๊ะแกะสลักไม้แกะสลักที่เขาจังเคยหันนะครับเป็นขาแล้วก็เหมือนขาสิงโตนะครับทางท้ายพระวิหารนี่มีบันไดขึ้นลงสำหรับตู้เจ้าแล้วก็มีช่องประตูกรอบทำเป็นซุ้มพญานาคเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขามากอยจะหันว่าอาคารมีร่องรอยชำรุดไปนักนะครับก็ถ้าจะต้องซ่อมแซมเสี่ยงสตางค์หลายอยู่นะครับ
ตัวเจ้าเพิ่นก็เลยตัดสินใจทำใหม่ว่าอันส่วนทางด้านวันตกนี่ก็จะมีงานประติมากรรมแบบนูนต่ำเป็นรูปนางเงือกในป่าหิมพานต์นะครับอยู่รอบๆหัวพระเจดีย์เนาะอันนี้เพิ่นตั้งใจจะเอาไปติดที่ไหนก็จะมาวางที่นี่ก็บ่ฮู้นะครับแต่ก็งามดีสำหรับอันรูปปั้นอย่างหมู่นี้นะครับเป็นภาพปั้นแบบนูนต่ำเนาะองค์พระธาตุนะครับมาดูองค์พระธาตุก็จะหันว่าเป็นรูปทรงระฆังคว่ำสีทองตั้งบนฐานกลมนะครับจังลุ่มก็มีอันซุ้มจรนำครับบริเวณขอบฐานตั้งลุ่มนี้ก็จะมีปูนปั้นนูนต่ำเป็นรูปสัตว์ประจำปีเกิดนะครับเป็นสีทองนะครับเลี้ยงกันไปตามลำดับก้อยๆไปก็มีที่ชำรุดนักพ่องนะครับรุดเสียไปพ่องในซุ้มจรนำนี่ก็จะมีพระพุทธรูปยืนนะครับด้านนี้ก็จะเป็นอันปางสมาธินะครับเนาะส่วนทางวันออกมีพระพุทธรูปปูนปั้นปางปฐมเทศนาตั้งอยู่ด้านล่างนะครับส่วนซุ้มตังบนนี่ก็จะเป็นอันปางรำพึงครับเปิ้นยกมือขึ้นมาไว้ที่หน้าอกเนี่ยนะครับเป็นปางรำพึงเนาะส่วนถ้าเอามือไว้ตังลุ่มนี่ก็จะเป็นปางเพราะว่าต้องเตือก็ห้องว่าเป็นปางถวายเนตรนี่นะครับต้องเตือก็เป็นสมาธิทางด้านเหนือเป็นปางห้ามสมุทรหรือว่าปางห้ามญาตินะครับที่เปิ้นยกมือขึ้นมาบริเวณราวนมนี่นะครับหน่อหงายมือออกมาทางหน้านี่ก็จะเป็นปางห้ามญาติห้ามสมุทรอะไรอย่างครับประมาณอย่างอี้เนาะเดี๋ยวมากอยต่อครับมาทางด้านนี้ก็น่าจะเป็นทิศตะวันตกครับพระที่อยู่ในซุ้มจรนำก็จะเป็นพระปางอุ้มบาทนะครับบริเวณซุ้มจรนำก็ตกแต่งลวดลายใส่กระจกสีจัดงามเหมือนกันครับก็มีเรือนไปพ่องเพราะว่ามีขี้ไข่คู่อย่างขึ้นเนาะครับเนาะโอ้เข้ามาวันนี้มีโอกาสดีขนาดครับได้มาหันช่างเปิ่นทำการก่อสร้างตกแต่งวิหารใหม่ที่ยังบ่แล้วนี่นะครับแล้วก็ทำให้เราได้เห็นกระบวนการทำงานในการตกแต่งลวดลายต่างๆเนาะลายต่างๆนี่ก็จะหันว่าที่เฮาหันงามๆนี่พวกก็มีการทาสีก่อนแล้วก็มาทาสีแดงเป็นปื้นทาสีทองทับที่หลังอย่างนี้นะครับนอกจากนั้นก็จะได้เห็นที่เปิ้นปั้นต่างๆนะครับที่เปิ้นทำลวดลายแถวหาวบันไดพวกอย่างพวกนี้ก็จะหันหีดหอยในการทำของช่างนะครับช่างเปิ้นก็อารมณ์ดีนะเห็นว่าเป็นศาลาแถวละปูนนะครับศาลาแถวละปูนแถวตั้งสหพัฒน์อย่างนี้นะครับใครสนใจก็โดยไปได้นะครับกระบวนการก่อสร้างแล้วก็ตกแต่งแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นกระบวนการในยุคใหม่ยุคปัจจุบันซึ่งอาจจะแตกต่างจากแบบโบราณไปพ่องนะครับแต่ก็มีเข้าของโบราณไว้นะครับการก่อสร้างก็คล้ายๆของโบราณเพียงแต่ว่าเพิ่มกระบวนการให้มันรวดเร็วขึ้นเนาะครับเนาะก็เป็นของเก่าของโบราณก็ปั้นมือมดส่วนอันนี้ลวดลายต่างๆเพิ่นจะใช้วิธีการล่อปูนจากแม่พิมพ์เป็นส่วนๆแล้วก็นำมาประกอบกันนะครับข้อดีของมันก็คือทำมันรวดเร็วขึ้นนะครับทำพิมพ์แล้วก็พิมพ์ออกมาแล้วก็เอามาประกอบกันเนาะถ้าเป็นสมัยก่อนก้อยๆปั้นไปนี่มันก็จะเมินครับแต่ลวดลายอย่างอีดแบบใจพิมพ์นี่ควรจะเป็นลายที่ซ้ำๆเหมือนกันนะครับก็เหมาะกับการทำลายแถบของลายที่เป็นเส้นยาวๆลายซ้ำๆกันนี่นะครับเตียวมาวันนี้โจกดีแต่ได้มาดูกระบวนการในการทำลวดลายจากแม่พิมพ์ปูนนะครับก็นับว่าเป็นโอกาสดีที่เราได้เพิ่มความรู้นะครับก็เริ่มจากลักษณะของลวดลายที่ได้ก็จะเป็นอย่างอี้นะครับลายจากแม่พิมพ์ก็จะหันว่าปูนยังบ่ค่อยแห้งนะครับเพิ่นก็มีแม่พิมพ์เป็นปูนนะครับไม่ใช่เป็นยางเป็นปูนเลยนะครับแล้วก็เอาน้ำมันใส่ก่อนรู้สึกจะเป็นน้ำมันโซล่าน้ำมันดีเซลนี่นะครับแล้วก็บ่ให้ปูนมันไปติดเนาะจากนั้นพวกก็เอาปูนเปียกเนี่ยนะครับปูนที่ผสมกับน้ำเนี่ยใส่ลงไปในแม่พิมพ์นะครับจะเทไปตักใส่อย่างก็ได้นะครับแล้วก็เกลี่ยให้มันเข้ากันดีนะครับจากนั้นเพิ่นก็จะมีการขยับเขย่าเนี่ยให้อันปูนมันไหลลงแม่พิมพ์เสมอกันแล้วก็แหมอย่างมันจะช่วยเอาฟองอากาศที่อยู่ตรงในอันปูนเนี่ยครับลอยขึ้นมาเนาะ
ตั้งหน้าก็จะได้บ่มีเป็นหูพลุนอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็เสริมความแข็งแรงด้วยการใช้อันเส้นลวดเนี่ยนะครับลวดเอาไปวางไว้ในปิ่มนะครับใช้สัก 2-3 เส้นก็ได้แล้วครับลวดมันจะช่วยยืดบ่ให้ปูนมันแตกง่ายนะครับใส่นักลงไปก็บ่ดีมันเปลือง ใส่หมอกพอประมาณนี้มันก็ยืดอยู่ได้แล้วนะครับก็ทำให้เกิดความแข็งแรงหลังจากใส่เหล็กเข้าไปแล้วให้มันเข้าตีแล้วก็เอาปูนเปียกนี่นะครับเททับลวดหมูนั่นนะแหมกำให้มันมิดเลยนะครับทับให้มันมิดออกเหมือนเป็นการฝังไว้ในเนื้องานว่าอันน่ะแล้วก็เขย่าเพื่อว่าไล่ฟองอากาศอย่างว่าแล้วก็เฮือนเส้นลวดเนี่ยมันโจมลงไปอยู่ในเนื้อปูนนะครับมันก็จะอยู่ตั้งกลางเนาะจากนั้นเปิดก็จะใช้อันปูนที่มันเป็นปูนแห้งนี่นะครับเป็นผงปูนเนี่ยโรยทับหน้าไปใส่จนเต็มแล้วครับเพื่อจะให้ปูนนั้นที่มันเป็นผงเนี่ยมันดูดซับน้ำนะครับทำให้งานมันจะแห้งบวยขึ้นนะครับปูนที่เป็นผงก็ดูดซับน้ำจากปูนเปียกนะครับพอมันแห้งแล้วก็คว่ำเขย่าก็ได้แบบที่เราเห็นนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการในการทำลวดลายปูนพิมพ์นะครับตั้งเหนือใกล้ๆกับพระธาตุนี่ก็จะหันว่ามีพระอุโบสถนะครับหลังน้อยๆตกแต่งด้วยลวดลายจัดงามนะครับมีรั้วล้อมรอบแล้วเปิ่นเขียนป้ายไว้นะครับว่าบ่ฮื้อไม่ยิงเข้าไปในบริเวณพระอุโบสถนะครับบางคนก็เอาไปเรื่องเป็นราวว่าที่อย่างมาห้ามกันอย่างนี้นะครับเปิ้นห้ามเพราะว่าเปิ้นฝังของดีของงามไว้ตั้งในเนาะหลักแหมอย่างเปิ้นบ่ฮื้อไปยุ่งกับตู้เจ้านะครับเดือไปตุไปต่ำมันก็บ่ดีครับตั้งในก็มีป้ายพัทธสีมาอยู่ในบนดบนะครับอ้วนๆหน่อยแล้วก็ตั้งไว้อยู่8ทิศ8ตำแหน่งรอบพระอุโบสถนี่นะครับส่วนตัวอาคารนี่ก็ตกแต่งลวดลายไว้อย่างระยิบระยับเลยนะครับมีหูปปั้นมังกรคายนาคหรือว่าอันตัวมอมคายนาคนี่นะครับเป็นราวบันไดดูรูปร่างแล้วก็รายละเอียดเปิ้นนะครับสวยงามอันนี้เปิ้นแปลงไว้จัดดีจัดงามเลยครับอันตัวนาคนี่ก็มีการทำตัวให้เป็นเหมือนลูกคลื่นนี่เนาะแล้วก็ตัวเกล็ดตัวอันอย่างนี้ก็พลิ้วไหวดีนะครับมากอยเสาแล้วก็ส่วนต่างๆของอาคารเปิ้นนี่ก็ตกแต่งด้วยลวดลายปูนปั้นเป็นลายกระจังช่อดอกนะครับทาสีทองมีรายละเอียดสวยงามเลยครับอันนี้เปิ้นทำไว้ละเอียดละออดีแต๊ะตรงบริเวณแนบข้างเปิ้นทำเป็นลายเมฆไหลนะครับที่เป็นโคดเนี่ยเป็นเมฆไหลส่วนกรอบของมันนี่ก็ทำเป็นอันลวดลายพญานาคนะครับเป็นพญานาคกู้เอาหางปั้นกันเป็นซุ้มโค้งนี่นะครับเอาหางพญานาคมาปั้นกันไว้แล้วเอานาคหันหน้าเข้าหากันนี่นะตัวลวดลายนะครับที่เป็นกระจังนี่ก็เป็นกระจังดอกพุตานนะครับเป็นจ่อเลยนะครับมีตึงที่เป็นดอกเป็นจีเนาะส่วนนั้นโคนเสานะเปิ้นทำเป็นนั้นเป็นลายเชิงนะครับเป็นเชิงกาบแบบล้านนาเนาะลายละเอียดดีครับสำหรับโคนที่เปิ้นปั้นนี่นะพลิ้วไหวเลยนะครับดูไก่ๆซ้ำโอ้ยัวเยียงดงามนะครับกรอบประตูเปิ้นทำเป็นซุ้มโขงพญานาคตรงกลางมีหูปปั้นนกยุงรำแพนนะครับแล้วก็ใจสีเขียวอันใจกระจกสีเขียวเนี่ยนะทำเป็นขนนกยุงอย่างละเอียดนะครับถ้าไปดูดีๆจะหันว่าเปิ้นใจกระจกอันทำเป็นเกล็ดเลยนะเพดานด้านบนนี่ก็ประดับด้วยลวดลายบัวสวรรค์สีทองบนพื้นหลังสีแดงสดเลยนะครับเนี่ยครับมาดูอันเกล็ดของนกยูงนะครับเมื่อทำไว้ละเอียดแล้วก็สีก็แตกต่างตรงคอออกน้ำเงินหน่อยตรงตัวเป็นสีเขียวเข้มอย่างนี้นะงามประตูนี่ก็เป็นไม้แกะสลักรูปเทวดาถือพระขันแล้วก็ล้อมรอบไปด้วยเครือดอกพุตานนะครับเฮาไปดูใกล้ๆจะหันว่าอันช่างเปิ้นแกะสลักลวดลายจากไม้แผ่นเดียวเลยนะครับไม้หนาๆเนี่ยก็แกะลงไปลึกพอสมควรนะครับ
โอ้นับว่าเสาะไม้ได้เนาะสมัยนั้นเอาไม้หนาๆอย่างนี้นะครับแล้วก็เอามาแกะจากไม้นั้นลงไปเลยนะครับก็แสดงว่าช่างก็มีฝีมือไม้ก็จัดดีนะครับถึงได้งานขนาดนี้นะเอามาดูตังเพครับจะหันว่าผนังเนี่ยอันเปิ้นเขียนเป็นภาพสีนะครับเรื่องราวตอนพระพุทธเจ้าในเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับยืนอยู่บนดอกบัวเนี่ยแล้วก็มีทางเป็นต้างเป็นเส้นมาเลยนะครับก็เหมือนกับเป็นบันไดแก้วก็ว่าอย่างนี้นะครับผมก็ว่าประมาณน่าจะอย่างอันเนาะเสด็จลงจากสวรรค์นี่นะครับมีหมู่นางฟ้าประชาชนมานั่งไหว้นะครับเนาะตอนรับพระพุทธเจ้าครับเอามากอยบริเวณฐานเสาของเปิ้นนี่เปิ้นจะอันประดับด้วยลวดลายปูนปั้นตรงฐานเสานั้นเป็นสี่เหลี่ยมครับเปิ้นก็ใจอันปั้นเป็นรูปหม้อปูละนาคัตตะมีดอกเป็นจ่อไว้จัดงามส่วนผนังกันตกตั้งข้างนี่ก็ทำเป็นลายเทพนมนะครับยืนอยู่บนอันซุ้มฐานขาสิงนี่เรียงเป็นแลบไปเลยครับที่น่าสนใจแหมยังเปิ้นก็คืออันกรอบหน้าต่างเปิ้นทำเป็นซุ้มโขงพญานาคตกแต่งลวดลายปูนปั้นจนเต็มพื้นที่เลยครับแล้วก็อันตัวบานหน้าต่างของเปิ้นนี่นะครับเปิ้นก็ใช้ไม้มาแกะสลักเนาะแกะสลักเป็นรูปเทวดาถืออาวุธซึ่งแตกต่างกันนะครับบางช่องก็ถือธนูเนาะกำธนูบางช่องก็เป็นหอยสังเนาะก็อันลักษณะรูปร่างหน้าตาก็เป็นคนล้านนาดีครับสำหรับอันเทวดาที่เปิ้นแกะไว้นี่นะครับเอาเตียวออกจากบริเวณพระอุโบสถมาตะวันออกเนาะก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยที่เฮาผ่านมาตะกี้นะครับก็จะมีอาคารพระวิหารหลังใหญ่นะครับอยู่ระหว่างการก่อสร้างวิหารหลังนี้ใหญ่กว่าหลังเก่านะครับเป็นวิหารหลังใหม่คนมาแอววัดนี้ก็จะมีจุดแลนด์มาร์คที่ว่าเป็นนั้นวัด2วิหารอย่างนี้ก็ได้นะครับเนาะวิหารหลังนี้มีขนาดค่อนข้างใหญ่ครับหลังคาซ้อนกัน3ชั้นอันเก่านี่2ชั้นเนาะแล้วก็มีการตกแต่งอย่างวิจิตรพิสดารครับตั้งหน้านี่จะหันว่ามีรูปปั้นพญานาคราวบันได2ข้างแต่ดูแปลกตากว่าของเดิมนะครับแปลกหูแปลกตาไปสำหรับพญานาคกู้นี้ครับผ้าจะเป็นอันพญานาคฟ้านะครับเพราะว่ามีปีกนะครับแล้วก็บ่มีตัวมังกรหรือว่าตัวมอมนี่คล้ายนาคนะเป็นนาคล้วนๆเลยนะครับรายละเอียดต่างๆของอันพญานาคกู้นี้ก็ดูแปลกตาเนาะเปิ้นใจสีสันสดใสเป็นสีตัดกันนะครับอย่างสีเขียวสีแดงอย่างนี้นะการใจสีตัดกันนี่คือมันสวยงามอย่างนี้แสดงว่าช่างต้องมีความเก่งนะครับที่จะใจสีตัดกันให้มันงามได้นี่นะครับปกติสีตัดกันนี่ถ้าใจบดีนี่มันจะบ่ค่อยงามนะครับแต่ใจคือพอเหมาะพอสมแล้วมันจะชวนดูว่าอันนะครับมันจะงามเมินว่าอันเอามากอยส่วนต่างๆของลวดลายเพื่อนนี่ก็จะเป็นนั้นลวดลายที่หล่อจากแม่พิมพ์อย่างที่เอาหันนะครับเป็นส่วนใหญ่เลยแล้วก็การใช้สีสันของเพื่อนนี่ค่อนข้างจะทันสมัยครับมีสีอย่างสีชมพูสีม่วงเนี่ยอยู่ในงานด้วยตัวนะครับซึ่งของเก่าของโบราณเขาจะบ่ค่อยเห็นเนาะจะหันเป็นสีแดงสีเขียวนะครับของโบราณแต่สีอันที่มันเป็นสีวิทยาศาสตร์อย่างที่เขาจะหันน้อยครับมาดูเพดานของเพื่อนก็กลุด้วยไม้นะครับทำเป็นจันแต่ตอนนี้ถ้าจะยังบ่แล้วนะครับต้องรอดูว่าตอนแล้วเพื่อนจะเพิ่มเติมลวดลายอย่างแหมก่อ
ส่วนลวดลายตกแต่งนอกจากจะใช้ลายจากแม่พิมพ์เดียวเห็นแล้วนะครับก็มีบางส่วนที่เปิ้นใจกระบวนการอันเดิมนะครับใช้วิธีการปั้นลวดลายด้วยมือเนี่ยผสมผสานกันลงไปนะครับเขาก็จะเห็นได้ชัดนะครับอันที่อันปั้นด้วยมือเนี่ยมันจะมีส่วนโค้งส่วนเว้าอย่างพลิ้วไหวดีนะครับมันบ่ค่อยกระด้างว่าอันเถอะถ้ามันใจแบบพิมพ์เนี่ยมันก็จะกระด้างน้อยๆนะครับถึงลายจะละเอียดงดงามแต่ว่ามันจะกระด้างกว่าถ้าเราใช้วิธีการปั้นมือเนี่ยลายมันจะดูนุ่มนวลนะครับก็พอสังเกตได้อย่างอี้นะครับว่าระหว่างลายที่เป็นลายพิมพ์กับลายปั้นด้วยมือเนาะอันนี้เปิ้นก็เอามาใส่ผสมผสานกันนะครับสำหรับงานของที่นี่ก็ทำให้มีความน่าสนใจนักขึ้นครับเราเข้ามาในวิหารจะเห็นว่ามีเสาค้ำโครงสร้างอาคารเนาะเปิ้นทำล้อกับโครงสร้างอาคารแบบโบราณล้านนานะครับมีเสาเนาะแล้วก็ขึ้นไปกำปกติก็เป็นอันเพราะว่าม้าตั้งไหมนะครับแต่อันนี้เขาจะบอกค่อยหันม้าตั้งไหมชัดนะครับหันแต่โครงสร้างของมันเนาะบริเวณท้ายอาคารจะเป็นบริเวณแท่นแก้วประดิษฐานนั้นพระประธานนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังบัดแล้วนะครับเนาะส่วนผนังของอาคารนี่ถูกตกแต่งด้วยภาพวาดสีเรื่องราวพุทธประวัติครับรูปแบบของรูปนี่รู้สึกว่าจะได้รับการพัฒนามาจากรูปแบบอันเดิมนะครับอันที่เราดูจากตะกี้หลังเก่าเนี่ยเราจะเห็นว่ารูปอันใหม่เนี่ยจะมีความเสมือนจริงมากขึ้นนะครับนักขึ้นจากของเก่าเนาะหน้าตาคนก็จะเป็นคนแท้ๆวันเถอะซึ่งผนังตั้งใต้นี่จะเป็นเรื่องราวของการบำเพ็ญในทศชาติหรือว่า10 ชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้านะครับก็กุวัดก็มีลักษณะอย่างเอี้ยนะครับทศชาตินี่นะครับแต่ว่าของที่นี่ในวิหารหลังใหม่นี่ก็จะหันว่าอันตัวงานที่เพิ่นเขียนนะครับเป็นคนเป็นอย่างเนี่ยจะเหมือนคนนะครับจะมีรูปร่างหน้าตาเหมือนคนเสาของเพิ่นเนี่ยเป็นเสากลมนะครับถูกตกแต่งด้วยลวดลายเขียนสีเป็นลายประจำยามดอกบัวนะครับแล้วก็มีลายหน้ากาเนี่ยเป็นลายเชิงนะครับลวดลายรูปแบบที่เพิ่นเขียนเนี่ยก็ดูเป็นแบบร่วมสมัยเนาะเหมือนของเก่าพ่องนะครับแต่ว่าลวดลายลีลามก็เหมือนคนสมัยใหม่เนี่ยเขียนแหมหน่อยสัก50-60 ปีก็ถ้าจะเป็นของเก่าเหมือนกันนะครับเนาะเอามาดูจนถึงตรงนี้นะครับตรงหน้าพระประธานนี่ก็จะมีพระพุทธรูปทรงเครื่องแบบกษัตริย์นะครับเปิ้นมีชื่อว่าพระศรีรัตนมหาลาภอีกครับรูปร่างหน้าตาของมันพระองค์นี้ก็งดงามครับนั่งปางชนะมารอยู่บนดอกบัวนะครับจะหันว่านิ้วนี่จะวัดเสมอกันนะครับนิ้วกลางจะยาวสุดนะครับเนาะแล้วก็เปิ้นนั่งอยู่บนดอกบัวบานนะครับอยู่บนอันเกสรดอกบัวแห่งกรรมนะครับก็เป็นพระพุทธรูปที่งดงามนะครับแต่บัดใจพระประธานนะครับเปิ้นเอามาตั้งไว้ตรงหน้านี่นะครับบางคนก็บอกว่าพระลักษณะอย่างนี้เป็นพระสมเด็จองค์ปฐมนี่นะครับบางคนก็ว่าเป็นพระทรงเครื่องบางคนก็ว่าเป็นพระจักรพรรดินี่นะครับก็แล้วแต่ว่าจะห้องเป็นอย่างใดนะครับก็เป็นพระพุทธรูปนะครับเนาะเอามากอยแท่นแก้วหรือฐานรองรับองค์พระประธานนี่เปิ้นก็ใจปูนปั้นนะครับประดับด้วยปูนปั้นส่วนตัวฐานองค์พระประธานแท้ๆเนี่ยเป็นลายแต้มคำนะครับเป็นลายกาบล้านนาเนี่ยนะครับเป็นลายแต้มคำแล้วก็มีจุดๆๆด้วยนะครับเป็นสีแดงๆเป็นปื้นแล้วก็ตัวลายเป็นสีทองครับผนังหลังพระประธานนี่วาดเป็นซุ้มโข่งพญานาคแบบล้านนาเลยนะครับแล้วก็พื้นหลังแตะๆเนี่ยก็จะเป็นลายดอกไม้ร่วงนะครับเพราะว่าดอกสวรรค์หรือดอกไม้ร่วงเพดานเป็นอันช่องลูกฟักนะครับเหนือพระประธานเนี่ยทำเป็นช่องลูกฟักแล้วก็มีบัวสวรรค์จัดงามครับส่วนเพดานของวิหารเพิ่งก็ทำเป็นช่องเหมือนกันนะครับเสากู้หน้านี่เพิ่งก่อทำลวดลายเป็นประจำยามเทพนมสีทองบนพื้นหลังสีฟ้านะครับโครงสีเพิ่นก็ค่อนข้างจะใหม่ครับมีสีชมพูสีอะไรนะเป็นสีแบบพาสเทลนี่นะครับเนาะอันนี้เป็นโครงสีสมัยใหม่ครับผนังตั้งขวาของพระประธานนี่เพิ่นก็วาดเป็นรูปทิวทัศน์ธรรมชาติป่าเขาอนุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็มีอันพระพรหมลอยอยู่ตรงบนด้วยนะครับ
ช่องผนังในแต่ละช่องนี่ก็ถูกวาดเป็นเรื่องราวทศชาติรูปแบบมาตราของคนอย่างนี้เปิดก็ถูกเน้นให้เหมือนจริงนักขึ้นนะครับอย่างผมว่าไปตะกี้นะครับรูปร่างหน้าตาเนี่ยมีอันเปิดห้องว่าอย่างบนรูมีนะครับในภาษาฝรั่งนะห้องว่าอย่างนั้นนะครับก็มีอย่างนั้นกล้ามเนื้ออย่างนี้นะครับก็เหมือนกับคนเนาะมีแสงมีเงานะครับช่องผนังในแต่ละช่องก็วาดอย่างนี้นะครับอย่างช่องนี้ก็จะเป็นนั้นเมฆขลากันนะครับเนาะมหาชนกนะครับมหาชนกแต่พวกก็ยังคงลีลาของเก่าไว้ได้ดีนะครับในรูปแบบของศิลปะไทยนะครับถึงแม้ว่าจะแบบสมัยใหม่มาหน่อยแต่ว่าก็คงลีลาได้งดงามว่านะครับส่วนหุ้มนี่เป็นสุวรรณสามอย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะเห็นว่าสีอย่างที่เพื่อนใจเนี่ยจะมีความเก่ากับความใหม่มาผสมกันนะครับอย่างสีของเมฆหอยนี่ก็อาจจะเป็นแบบสมัยใหม่หน่อยมีสีชมพูอ่อนๆนี่นะครับเนี่ยมาดูอย่างนั้นรูปพระพุทธเจ้าในปางต่างๆก็รู้สึกว่าคนวาดนี่เพิ่นจะได้รับการไปศึกษาไปค้นคว้ามาพ่องนะครับเพื่อถูกต้องกับรูปแบบของพระในปางต่างๆอย่างโปรดพุทธบิดาเนี่ยก็จะเป็นปางอย่างนี้นะครับอุ้มบาทไว้ข้างแล้วยกมือไว้ขึ้นข้างเนี่ยเป็นโปรดพุทธบิดาเนาะครับหรืออย่างอันปางเปิดโลกเนี่ยเปิ้นก็จะมีท่าทางแบบนี้นะครับเปิ้นยกมือออกมาเผยออกมาเนี่ยสองข้างนะเหมือนกับเผยออกมานี่คนที่เปิ้นทำมันรูปหล่อหรือว่าเป็นพระพุทธรูปก็จะมีลักษณะที่เป็นปางต่างๆไว้อย่างเงี้ยนะครับที่เปิ้นทำไว้นะเหมือนก็จะบอกไว้ว่าลักษณะจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้เวลาเปิ้นมาเขียนเปิ้นก็ทำให้เหมือนกับอันรูปที่เป็นอันรูปปั้นนี่นะครับเนาะเป็นพระพุทธรูปว่าอันจะทำให้ถูกต้องก็ดีครับทั้งถูกต้องทั้งงดงามตัวนะครับพระวิหารหลังนี้ก็ยังอยู่ระหว่างก่อสร้างตกแต่งนะครับก็บอกค่อยเสร็จสมบูรณ์ตาใดเตื้อนะครับก็ยังค้างแหมนักอยู่แต่ว่าเราก็เห็นเข้าของความงามอย่างมากมายเลยนะครับในอันวิหารหลังนี้นะใครทาดูตอนเปิ้นแล้วกั้มนะครับเปิ้นก็ว่าถ้าจะแหมเมินด้วยแหมสักเป็นปี2ปีพอแหมสักอันปล่อยหลวมสักเตื้อ2เตื้อพุ่นนะครับเนาะถ้าดูตามนั้นเราก็จะหันว่าเปิ้นคงต้องใจทุนทรัพย์นักอยู่นะครับใครว่างๆง่อมๆก็มาหอมมาให้ได้นะครับเพื่อที่จะช่วยกันสร้างวิหารให้งดงามเนาะเฮาได้มาหันวิหารซองหลังอยู่เคียงกันนี่ก็ทำให้เห็นถึงความงามที่เปลี่ยนผ่านไปตามกาลเวลาแล้วก็บริบทของสังคมนะครับสังคมความนิยมในแต่ละช่วงเวลานะก็มีทำให้ศิลปะวัตถุเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปตามนั้นนะครับเทคโนโลยีก็เปลี่ยนไปอย่างนี้นะครับถึงแม้ว่าองค์ประกอบต่างๆของสิ่งของต่างๆก็จะเปลี่ยนไปนะครับแต่มีสิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่เหมือนเดิมก็คือสัจธรรมนะครับสัจธรรมในโลกนี้บ่เปลี่ยนแปลงนะครับอย่างที่เปิ้ลบอกว่าของทุกอย่างมันมีความเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับอย่างมันก็บ่เที่ยงนี่นะครับอย่างของที่มันลวดลายเคยเป็นอย่างนี้มันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงไปพ่องอันนี้ครับเป็นสัจธรรมว่าของทุกอย่างมีความเปลี่ยนแปลงเขาจะไปยึดมั่นถือมั่นให้มันคงอย่างเก่าก็บ่ได้นะครับเฮาย้อนมาดูจากลานกว้างหน้าวัดนะครับจะเห็นว่ามีเสาประตูแล้วก็มีรูปปั้นสิงกู้นั่งอยู่คาดว่าทางด้านนี้น่าจะเป็นประตูเก่านะครับน่าจะเป็นแนวประตูแนวกำแพงเก่ามีสิ่งที่น่าสนใจคือสิงกู้นี้นะครับลักษณะดูเรียบง่ายทั้งรูปแบบแล้วก็การตกแต่งนะครับเหมือนแบบโมเดิร์นน้อยๆนะซึ่งแสดงถึงความนิยมแล้วก็วัฒนธรรมในช่วงเวลาหนึ่งนะครับซึ่งในที่นี้เปิ้ลก็เขียนไว้ว่าพศ2508เนี่ยนะครับคนในยุคนั้นก็เปิ้ลเฮาว่าเป็นยุคที่ชอบความเรียบง่ายนะครับซึ่งเฮาก็หวังว่าวัตถุเหล่านี้จะบ่ถูกทำลายไปนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นหน้าประวัติศาสตร์ที่จะให้ลูกหลานมาได้ศึกษาได้นะครับการศึกษานี่ก็เป็นเหมือนกับหัวที่จะป้องกันภัยเฮาได้รับชัยชนะในทุกสถานนะครับสมกับเตียนผู้ที่เป็นเจ้าเป็นนายทั้งหลายเปิ้นได้พยายามปลูกฝังไว้ในแผ่นดินนะครับเพื่อที่จะให้ลูกหลานของเฮาเนี่ย
ได้เรียนรู้ได้ศึกษานะครับเพราะว่าจะเป็นศิลปะวัฒนธรรมหีดห้อยศาสนาอย่างก็แล้วแต่นะครับ ทั้งหมดทั้งสิ้นนี่ก็เพื่อทำให้การศึกษาช่วยทำให้เรามีความสงบสุขพอเรามีความสงบสุขเราก็จะห่างจากทุกคนทั้งหลายก็จะอยู่เป็นสุขนะครับการที่เรามาดูวัตถุโบราณภายในวัดวาก็ใจสั่งสอนจิตใจตัวเก่าเพื่อจะพ้นทุกข์ไปได้นะครับ ก็ขอสุขสวัสดีเมแก่ทุกท่านครับสวัสดีครับจากลุงตีโวครับ